ท่ใช่ไหมล่ะครับแกรนด์สตอรี่อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับผมแกรนวันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราคือเครื่องบินกระดาษ The Falcon หรือเจ้าเวหานั่นเองแหละครับนี่เท่ใช่ไหมล่ะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยเนาะ
ทำเสร็จแล้วก็มาเล่นกันเลยครับรุ่นนี้ก็เท่มากๆเลยครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปพับเล่นกันดูนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย